ดีครับพี่น้องวันนี้ผมมารีวิวการติดตั้งแอร์โอโตโกะให้ชมครับก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับไปชมกันเลยครับเงียบดีเนาะนุ่มดีเงียบดีเครื่องไม่ดังเลยเนาะ